ไม่ถึงสวัสดีครับทุกคนวันนี้ไปออกกำลังกายที่ทะเลกันนะครับทุกคนตอนนี้เวลา6:22นะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยจะเดินทางไปที่ทะเลก่อนนะครับตอนนี้ผมไปกับแม่ฝั่งโน้นแล้วก็ญาติตอนนี้เราถึงทะเลเรียบร้อยน้ำทะเลอยู่ฝั่งนู้นอากาศดีเนาะไปวิ่งตรงนั้นตรงนี้เป็นสนามบอลตอนนี้เราถึงเส้นสีม่วงที่ผมชี้แล้วนะครับเดี๋ยวจะออกกำลังกายตรงนี้แหละเส้นนี้แหละเดี๋ยวไปฝั่งนู้นเลยครับตรงนั้นเป็นทะเลน้ำทะเลตรงนั้นเดี๋ยวจะวิ่งเลยนะครับตรงนี้เป็นทะเลท้องฟ้าวันนี้แจ่มใสมากเลยเห็นภูเขาด้วยโอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยขึ้นก่อนเดี๋ยวจะเริ่มกระโดดกันไม่ถึงนี่เราจะกลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้ออกกำลังกายประมาณกี่นาทีแล้ว30 กว่านาทีแล้วนะครับ32 นาทีครับเมื่อกี้ตอนแรก6:22ใช่ไหมแต่ตอนนี้6:55แล้วนะครับสำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ